ราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องต้อมซ่าพากินโชว์มารายงานตัวครับผมวันนี้เรามาอยู่กับบรรยากาศน้ำตกเนาะก็จะเป็นจังหวัดสระบุรีครับผมวันนี้ก็หลังจากทำคลิปนั่นแหละก๋วยเตี๋ยวนะอย่างที่บอกเนาะก็แว้นมาเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็วันนี้เป็นมาม่าจ่าจำเมียงนะครับผมเนาะ2 ซองแล้วก็อุ้ยไส้หมูย่างเกาหลีนี่แล้วก็หมู3 ชั้นย่างพ่อแม่พี่น้องเนาะจิ้มกับซีฟู้ดเนี่ยเด็ดมีเลยดีกว่าเพราะให้น้องหิวข้าวมากเลยเสียงบรรยากาศก็จะมีเสียงจิ้งหรีดเนาะเสียงจิ้งหรีดแล้วก็เสียงน้ำตกน่าจะดังกันทั้งคืนเลยเนาะเสียงจิ้งหรีดดังกว่าตรงนี้จะเป็นกิมจินะครับผมมีไปเลยดีกว่านะครับหมู3 ชั้นไส้ย่าง3 ย่างกินกับจะมีไส้หมูค่อนข้างเหนียวหน่อยครับผมยุงกัดตูดโอ้โหดีมากๆพ่อแม่พี่น้องด้านหลังที่ผมเปิดไฟคือโอ้โหมะลังเต็มเลยบินมาก็กินหมดแล้วนะเนี่ยก่อนถึงที่พักสระบุรีไอ้ตรงระหว่างเขาเนี่ยก่อนถึงที่พักโอ้มีน้องวัวขายพ่อแม่พี่น้องน้องวัวขายโอ้โหถึง10-20 เจ้าเลยผมยังไม่เคยกินเลยพ่อแม่พี่น้องน้องวัวผมต้องซื้อกลับไปแล้วทำเมนูอ่อมน้องวัวฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ
โอ้เหงื่อแตกเลย ก็บรรยากาศน้ำตกเนี่ย นานๆที่ต้มซ่าจะได้ออกมากินข้าว หรือว่ากินเมนูถ่ายคลิปนอกบ้านนานๆแบบโอ้โหนานมากเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ไม่ได้มาถ่ายแบบนี้ ก็รู้สึกว่ามีความสุขพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ กินอาหารบรรยากาศดีแบบมีเสียงน้ำตกเนี้ยแล้วก็เสียงจิ้งหรีดเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเจริญอาหารมากกว่าเนาะ ขอโทษครับมากกว่าอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเนาะพ่อแม่พี่น้องรู้สึกว่าอร่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องอร่อยคูณ10เลยแหละเนาะคือต่างจากกินห้องกับกินท่ามกลางธรรมชาติครับผมพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ต้องซ่าด้วยนะครับต้องซ่าก็พยายามปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องฝากติดตามผลงานต้องซ่าด้วยนะครับผมคลิปนี้ต้องซ่าพากินโชว์ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับผม